สวัสดีค่ะคลิปที่แล้วแม่นกสอนทำแผ่นสี่เหลี่ยมลายดอกทานตะวันอันนี้ไปนะคะคลิปนี้แม่นกจะมาสอนทำแผ่นสามเหลี่ยมอันนี้ค่ะตัวสามเหลี่ยมเนี้ยจะมีขนาดเท่ากับครึ่งหนึ่งของตัวแผ่นสี่เหลี่ยมนี้เลยค่ะลองทาบกันดูแบบนี้ได้ค่ะซึ่งทั้งสองรูปทรงนี้เราสามารถนำไปประกอบขึ้นรูปทำชิ้นงานได้หลายแบบมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากวัสดุที่ใช้แม่นกใช้เชือกล่มขนาด 1.8 ถึง 2 มิลใช้ทั้งหมด 4 สีตามนี้ค่ะใช้คู่กับเข็มขนาด 3.5 มิลหรือเบอร์ 6 ทับ 0 ค่ะอุปกรณ์อื่นๆก็มีเข็มกรรไกรเข็มกัดสำหรับมาร์กไฟแช็กค่ะขั้นแรกเราจะเริ่มทำจากตรงส่วนสีกากีด้านในนี้นะคะเริ่มด้วยการทำเมจิกลิงหรือวงแหวนค่ะแล้วทำโซ่หนึ่งเพื่อล็อกไหมไว้ก่อนค่ะ รอบแรกเริ่มด้วยการทำซิงเกิลโครเชต์1 ครั้งลงไปในวงแหวนตามด้วยโซ่1อันนี้มีค่าเทียบเท่ากับดับเบิลโครเชต์1 หลักนะคะให้เอาเข็มกัดมามาร์กตำแหน่งของหลักแรกเอาไว้ก่อนแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ให้ทำดับเบิลโครเชต์ลงไปในวงแหวนอีกทั้งหมด7 ครั้งการทำดับเบิลโครเชต์ก็คือการพันหัวเข็ม1 ครั้งดึงไหมขึ้นมาแล้วก็ดึงไหมลอดห่วงทีละ2 ห่วงแบบนี้นะคะเมื่อทำครบแล้วเราก็จะได้จำนวนหลักออกมาทั้งหมด8 หลักด้วยกันค่ะค่ะพอทำมาถึงหลักสุดท้ายแล้วก็ให้ทำโซ่1เพื่อล็อกไหมแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะจากนั้นก็ดึงปลายไหมของวงแหวนให้แน่นเพื่อปิดวงแหวนแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้เข็มเก็บซ่อนปลายไหมตรงนี้ให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อตัดไหมแล้วก็ให้ใช้ไฟแช็กลนที่ปลายเพื่อไม่ให้ปลายไหมลุ่ยค่ะพอเรียบร้อยแล้วก็จะได้งานในรอบแรกออกมาแบบนี้ค่ะรอบที่2เราจะทำตรงส่วนสีเหลืองตรงนี้นะคะเราจะเริ่มที่หลักแรกตรงที่เรามาร์กเอาไว้ตรงนี้ค่ะก็เอามาร์กออกได้เลยนะคะเริ่มด้วยการพันหัวเข็ม2 รอบจะได้ห่วง2 ห่วงบนเข็มแบบนี้ค่ะแล้วทำดับเบิลโครเชต์ลงไปที่หลักแรกตรงนี้นะคะ ในระหว่างนี้ก็เก็บปลายไหมไปด้วยค่ะ แล้วก็ตามด้วยโซ่1ค่ะในหลักถัดไปให้ทำดับเบิลโครเชต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้ให้ดึงไหมลอดห่วงมา2 ห่วงก่อน แล้วก็ทำดับเบิลโครเชต์ซ้ำลงไปที่จุดเดิม แล้วดึงไหมลอดห่วงมาทีละ2 ห่วงจนหมดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยโซ่3ค่ะในหลักถัดไปก็ให้ทำเหมือนกับหลักก่อนหน้าก็คือการทำดับเบิลโครเชต์2 ครั้งรวบเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะแล้วตามด้วยโซ่3ทำแบบนี้ไปทั้งหมด6 เซตค่ะ
พอครบ6เซตแล้วเราก็จะเหลืออีก1หลักเป็นหลักสุดท้ายตรงจุดนี้ให้ทำโซ่1แล้วค่อยทำดับเบิลโครเชต์ลงไปที่หลักสุดท้ายนะคะซึ่งก็จะเหมือนกับตรงที่เราขึ้นต้นของรอบนี้เอาไว้ค่ะแล้วถึงค่อยทำโซ่1เพื่อล็อกปลายไหมแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะแล้วก็ใช้เข็มเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะแล้วเราก็ได้งานในรอบที่2ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะรอบต่อไปเราจะทำตรงส่วนที่เป็นสีเขียวนี้นะคะรอบนี้เริ่มด้วยการพันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็ทำดับเบิลโครเชต์ลงไปที่หลักแรกค่ะทำ1ครั้งนะคะตรงนี้ค่ะในระหว่างที่ทำก็เก็บปลายไหมไปด้วยนะคะนี่ค่ะแล้วก็เราจะเห็นช่องว่างถัดไปนะคะตรงนี้นะคะก็ให้ทำดับเบิลโครเชต์3ครั้งค่ะลงไปในช่องว่างเดียวกันนี้ค่ะเสร็จแล้วให้ทำโซ่3โซ่ค่ะคราวนี้เราจะแทงเข็มลงไปที่หลักที่อยู่ติดกับช่องว่างตรงนี้นะคะให้ทำซิงเกิลโครเชต์1ครั้งค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็ต่อด้วยโซ่3โซ่คราวนี้เราจะข้ามช่องว่างไป1ช่องแล้วก็ให้ทำดับเบิลโครเชต์3ครั้งค่ะลงไปในช่องว่างเดียวกันเสร็จแล้วก็ต่อด้วยโซ่3แล้วก็ทำดับเบิลโครเชต์อีก3ครั้งค่ะลงไปในที่ช่องว่างเดิมนี้ค่ะตอนนี้เราจะได้มุมแหลมตรงด้านบนขึ้นมาแล้วนะคะฝั่งถัดไปเราก็จะทำย้อนเพื่อให้เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือต่อด้วยโซ่3แล้วก็ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปในหลักข้างๆช่องว่างต่อด้วยโซ่3แล้วก็ทำดับเบิลโครเชต์ค่ะลงไปในช่องว่างที่เราเห็นตรงช่องว่างสุดท้ายนี้นะคะ3ครั้งค่ะตอนนี้เราก็จะเหลือหลักสุดท้ายนะคะก็คือให้ทำดับเบิลโครเชต์ลงไปที่หลักสุดท้ายค่ะแล้วก็จบแถวนี้ด้วยโซ่1เพื่อที่จะล็อกไหมแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ
จากนั้นก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยด้วยวิธีแบบเดิมค่ะจบรอบที่3เราก็จะได้งานออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะต่อไปเป็นรอบสุดท้ายคือตรงส่วนที่เป็นสีครีมนี้ค่ะรอบนี้เริ่มด้วยการพันหัวเข็ม2รอบแล้วให้ทำ half double crochet ลงไปที่หลักแรกตรงนี้นะคะให้ทำทั้งหมด4ครั้งค่ะ half double crochet หลักละ1ครั้งการทำ half ก็คือพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะแล้วก็ดึงไหมลอดห่วงมาทีเดียวทั้ง3ห่วงแบบนี้ค่ะพอครบแล้วตรงช่องว่างตรงนี้เราจะทำดับเบิลโครเชต์นะคะโดยแทงไหมเข้าไปตรงช่องว่างตรงสีเหลืองตรงนี้เลยนะคะทำดับเบิลโครเชต์3ครั้งค่ะลงไปในช่องว่างเดียวกันนี้ค่ะค่ะถัดไปก็จะมีช่องว่างในลักษณะเดียวกันอีกก็ให้ทำดับเบิลโครเชต์3ครั้งลงไปในช่องว่างแบบนี้นะคะค่ะจากนั้นให้ทำ half double crochet 3ครั้งหลักละ1ครั้งค่ะพอมาถึงช่องว่างตรงหัวมุมนี้ก็ให้ทำ half double crochet ลงไปในช่องว่าง1ครั้งตามด้วยโซ่3โซ่แล้วก็ทำ half double crochet ซ้ำลงไปตรงที่เดิมนี้ค่ะอีก1ครั้งเราก็ได้หัวมุมออกมานะคะฝั่งถัดไปเราก็จะทำเหมือนกับอีกฝั่งที่ผ่านมาด้วยการทำ half double crochet 3ครั้งหลักละ1ครั้งเสร็จแล้วก็ทำ double crochet ลงไปในช่องว่างตรงนี้ค่ะคล้ายๆกับอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะค่ะช่องว่างถัดไปก็ทำ double crochet อีก3ครั้งค่ะลงไปในช่องว่างเดียวกันแล้วก็ต่อด้วย half double crochet อีก3ครั้งหลักละ1ครั้งค่ะตอนนี้เราเหลือหลักสุดท้ายนะคะตรงจุดนี้ให้ทำ half double crochet 1ครั้งแล้วก็ต่อด้วยโซ่3ทำ half double crochet อีก1ครั้งซ้ำลงไปที่จุดเดิมค่ะตรงหลักสุดท้ายนี้ค่ะได้หัวมุมฝั่งนี้ออกมาแล้วนะคะฝั่งตรงฐานด้านล่างนี้ให้ทำ half double crochet 2ครั้งลงไปตรงแกนสีเขียวตรงนี้นะคะถัดไปจะเป็นตรงแกนสีเหลืองก็ทำ half double crochet อีก2ครั้งเหมือนกันค่ะต่อไปก็จะเป็นตรงแกนสีกากีตรงนี้ค่ะทำ half double crochet อีก2ครั้งค่ะค่ะจุดต่อไปคือตรงจุดกึ่งกลางก็คือตรงใจกลางตรงนี้เลยนะคะทำ half double crochet 2ครั้งค่ะลงไปตรงจุดกึ่งกลางนี้ค่ะอีกฝั่งที่เหลือก็ทำเหมือนกันค่ะก็คือทำแกนละ2ครั้งค่ะไปจนถึง
แกนสีเขียวทางด้านซ้ายสุดค่ะพอครบแล้วก็ให้ทำ half double crochet ซ้ำลงไปตรงหลักแรกที่เราขึ้นงานของรอบนี้ไว้นะคะตรงนี้ค่ะแล้วก็ต่อด้วยโซ่3ตรงจุดนี้ก็สามารถตัดไหมได้เลยค่ะแล้วก็ใช้เข็มเพื่อเก็บงานจบรอบตรงนี้ค่ะให้แทงเข็มเข้าไปตรงตำแหน่งโซ่ด้านบนของหลักที่2ตรงนี้นะคะแทงเข้าไปเลยค่ะจากนั้นก็จัดให้เข้ารูปนะคะแล้วก็แทงเข็มย้อนกลับมาที่ห่วงโซ่ด้านหลังของหลักสุดท้ายแบบนี้ค่ะตรงรอยต่อก็จะออกมากลมกลืนดูสวยงามเหมือนกันค่ะจากนั้นก็เก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะแค่นี้เราก็ได้ชิ้นงานออกมาหน้าตาสวยงามพร้อมให้เอาไปใช้งานต่อได้แล้วค่ะ